7 วิธีเลิกเป็นคนขี้เกียจได้ผลชัวร์ๆวันนี้เรามาพบกับ 7 วิธีที่จะเลิกเป็นคนขี้เกียจกันซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะกำลังเป็นคนขี้เกียจอยู่และกำลังหาวิธีคิดว่าเราจะเลิกเป็นคนขี้เกียจยังไงดีเรามีความพยายามที่อยากจะเป็นคนแอคทีฟนะแต่มันช่วยไม่ได้จริงๆลองนำ7 ข้อนี้ไปใช้ดูครับข้อที่ 1 เปลี่ยนความคิดคุณเป็นคนเกียจค้านโดยธรรมชาติหรือเปล่าความเกียจค้านที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยเท่าที่คนทั่วไปคิดนะครับมีเพียงไม่กี่คนที่ขี้เกียจอย่างที่พวกเขาพูดเช่นคุณกำลังคิดว่าจะออกกำลังกายในทุกเช้าพอเช้าวันต่อมาเนี่ยคุณก็พยายามหาเหตุผลบางอย่างที่จะไม่ออกกำลังกายนั่นแสดงว่าคุณเป็นคนที่ขี้เกียจโดยธรรมชาติแต่จริงๆแล้วมีสาเหตุหลายอย่างที่ทำให้คนมีปัญหาในการบรรลุเป้าหมายหรือสร้างนิสัยที่ดีต่อสุขภาพคุณอาจมีปัญหาในการควบคุมตนเองควบคุมความกลัวในตนเองคุณพยายามอยู่ในคอมฟอร์ตโซนของคุณเมื่อคุณคิดว่าตัวเองขี้เกียจจริงๆลองปรับเปลี่ยนมุมมองของตัวเองดูสิครับคุณไม่เพียงแค่เพิกเฉยต่อปัญหานั้นๆแต่คุณยังหลีกเลี่ยงการพัฒนาศักยภาพของตัวเองอีกด้วยคุณต้องเชื่อในความสามารถของตัวเองนะครับว่าคุณสามารถพัฒนาตัวเองและชีวิตของคุณได้ข้อที่ 2 เข้าใจถึงสาเหตุบางครั้งเราก็อาจจะคิดว่าเรานั้นเป็นคนขี้เกียจซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยที่จริงอาจจะไม่ใช่ก็ได้หากคุณเข้าใจถึงสาเหตุและที่มาของความขี้เกียจของคุณเองคุณอาจจะไม่ใช่คนขี้เกียจอย่างที่คุณคิดโดยสาเหตุนี้เนี่ยแบ่งออกเป็น8 ข้อย่อยที่จะให้คุณได้ลองพิจารณากันครับข้อที่ 1 ความเหนื่อยล้าบ่อยครั้งที่เราใช้พลังงานไปจนหมดกับการทำงานประจำ8 ชั่วโมงพอกลับมาถึงห้องคุณกลับต้องล้มตัวลงนอนเพราะความเหนื่อยล้าเหนื่อยจนไม่อยากจะทำอะไรข้อที่ 2 แอบเสียใจคุณกำลังรู้สึกว่าโอกาสผ่านไปคุณกลับคว้ามันมาไม่ได้คุณจึงบอกว่ามันสายเกินไปที่จะเริ่มโดยไม่ใช้ความพยายามและไม่เชื่อในความสามารถของตัวเองข้อที่ 3 ความอับอายในใจความอับอายในใจเนี่ยอาจทำให้คุณไม่มีประสิทธิภาพและเป็นการทำลายความคิดของคุณนะโดยส่วนใหญ่เนี่ยความละอายใจจะมาจากการขาดความเห็นอกเห็นใจในตนเองคุณรู้สึกขับข้องใจกับตัวเองที่ขี้เกียจจนในที่สุดคุณก็กลายเป็นสิ่งที่คุณพยายามจะหลีกเลี่ยงมันข้อที่ 4 กลัวการเข้าสังคมคุณกลัวการเข้าสังคมเพราะตัวเองอาจจะทำอะไรโง่ๆไปซึ่งทำให้คุณอับอายคุณจึงต้องเลือกไม่เข้าสังคมในที่สุดข้อที่ 5 ขี้วิตกเมื่อเราต้องเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆที่ไม่รู้หรือต้องท้าทายกับบางสิ่งคุณต้องวิตกกังวลกับสิ่งเหล่านั้นซึ่งนำไปสู่ความล้มเหลวในท้ายที่สุดข้อที่ 6 กลัวในสิ่งที่ไม่แน่นอนความเกียจค้านที่เกิดจากความไม่แน่นอนคุณอาจจะลังเลเมื่อมีบางสิ่งที่ซับซ้อนหรือสับสนแต่ความสับสนนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของความท้าทายและการพัฒนาในอนาคตข้อที่ 7 เฉื่อยเมื่อยหรือเฉื่อยชาคุณขี้เกียจเพราะคุณไม่สนใจสิ่งนี้มักเป็นสัญญาณของคนที่ไร้จุดหมายดังนั้นคุณต้องค้นหาสิ่งที่สำคัญสำหรับตัวคุณเองข้อที่ 8 เชื่อว่าตัวเองเป็นคนขี้เกียจหากบอกตัวคุณเองว่าคุณเป็นคนขี้เกียจคุณก็จะเชื่ออยู่แบบนั้นครับยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นแบบนั้นจริงๆข้อที่ 3 พยายามหาเส้นชีวิตของตัวเองความขี้เกียจเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆครับเพราะจะทำให้เราไม่พัฒนาและย่ำอยู่กับที่ลองหาเป้าหมายให้กับตัวเองเพื่อไปสู่ความสำเร็จลองมองภาพในอนาคตว่าชีวิตอีกสัก 10-20 ปีนี้เนี่ยคุณจะเป็นยังไงหากคุณไม่ยอมทำอะไรปล่อยให้ชีวิตผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์คุณอยากจะมีหุ่นที่แข็งแรงดูดีแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ยังกินขนมอยู่ไม่หยุดปากและไม่เริ่มออกกำลังกายสักทีดังนั้นลองถามตัวเองดูสิว่าถ้าฉันไม่ทำแล้วเมื่อไหร่ฉันจะสำเร็จล่ะข้อที่ 4 เพิ่มคุณค่าให้กับงานเคยไหมที่ทำงานไปวันๆโดยไม่มีจุดหมายซึ่งการทำงานไปวันๆเนี่ยคุณอาจจะกลายเป็นคนที่ไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานไม่ใส่ใจกับงานมีวิธีง่ายๆในการขจัดความเกียจคร้านแบบนี้ได้นะครับโดยพยายามตั้งเป้าหมายหรือสร้างนิสัยใหม่ๆอย่าเพิ่งจดสิ่งที่คุณกำลังทำลงไปแต่ควรโน้ตว่าทำไมมันเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของคุณเมื่อคุณรู้คุณค่าของเป้าหมายแล้วงานที่คุณต้องทำเนี่ยก็จะมีความหมายมากขึ้นและคุณก็มีความสุขมากขึ้นด้วยนะข้อที่ 5 เช็คความคืบหน้าอย่าลืมติดตามความคืบหน้าของ
คุณ แม้แต่การทำสิ่งเล็กๆก็สามารถช่วยให้คุณมองย้อนกลับไปถึงการเปลี่ยนแปลงของตัวคุณเองได้อาจเป็นแรงจูงใจที่ดีเมื่อคุณรู้สึกท้อแท้และขี้เกียจลองบันทึกสิ่งเหล่านั้นเพื่อให้กำลังใจตัวเองเพราะมันช่วยให้ผลักดันเอาชนะอุปสรรคเช่นการดูแลผิวหน้าที่มีแต่สิวและรอยดำพยายามใช้ครีมที่เภสัชแนะนำพยายามดูแลผิวหน้าทุกวันไม่ขี้เกียจทาครีมและลองถ่ายรูป before after เพื่อให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงมันจะช่วยทำให้คุณรู้สึกดีและมีกำลังใจมากขึ้นข้อที่ 6 แบ่งเวลาพักหลายคนคิดว่าการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพหมายถึงการทำงานเป็นชั่วโมงคิดว่าคุณควรจะทำทุกอย่างให้เสร็จในคราวเดียวแต่นั่นไม่ใช่เรื่องจริงเลยครับแทบไม่มีใครทำงานแบบนั้นแม้แต่คนที่เก่งมากๆก็มีช่วงระยะเวลาที่ช้าหรือหยุดทำงานตลอดทั้งวันอย่าคาดหวังให้ตัวเองนั่งทำงานมีสมาธิเป็นเวลา 8-12 ชั่วโมงติดต่อกันเพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับการพักเบรกงานเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดอันที่จริงเนี่ยการหยุดพักมีประโยชน์อย่างมากเลยล่ะเราสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นอาจมองได้ว่าเป็นความขี้เกียจอย่างหนึ่งถ้าคุณใช้มันอย่างถูกวิธีมันก็จะมีประสิทธิภาพหรือไม่ก็ถ้าคุณพักเบรกเป็นเวลานานคุณจำเป็นต้องทำงานให้ได้1เท่าที่คุณพักไปอาจจะพัก1นาทีต้องเพิ่มเวลาทำงานเป็น3นาทีแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะการแบ่งเวลาพักหรือการหยุดงานเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกผิดรู้สึกโกรธที่ยังทำงานไม่เสร็จแต่ก็แอบหนีไปพักซะละคุณอาจจะคิดว่าเป็นการผัดวันประกันพรุ่งซึ่งความคิดเหล่านี้ทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเองซึ่งลองเปลี่ยนมุมมองให้กับตัวเองดูสิดังนั้นอย่ากังวลว่าคุณจะต้องทำงานเป็นชั่วโมงแบ่งวันของคุณเป็นช่วงพักสั้นๆเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงที่สุดในการทำงานของคุณข้อที่ 7 ให้อภัยกับตัวเองการให้อภัยหรือเมตตาต่อตัวเองหากคุณกำลังพลาดพลั้งในระหว่างที่คุณกำลังต่อสู้กับความขี้เกียจอยู่นั้นคุณต้องรักษาทัศนคติในทางบวกเกี่ยวกับตัวคุณเองไว้สิ่งสำคัญคือคุณต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองเมื่อคุณล้มเหลวเพียงเพราะคุณทำพลาดครั้งหรือ2ครั้งมันไม่ได้หมายความว่าคุณควรทิ้งเป้าหมายของคุณออกไปคุณจะรู้สึกมีช่วงเวลามากมายในชีวิตแต่อย่าปล่อยให้ความล้มเหลวเหล่านั้นมาทำลายแรงจูงใจและการเคารพของตัวเองด้วยวิธีนี้คุณจะสามารถเติบโตเป็นคนที่คุณอยากเป็นไปได้ต่อไปและนี่ก็คือ7วิธีที่จะช่วยหยุดความขี้เกียจของคุณความขี้เกียจเนี่ยเป็นสิ่งที่แย่ครับถ้าคุณใช้มันไม่ถูกเวลาแต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันที่จะทำให้คุณได้พักผ่อนเพื่อเริ่มต้นงานดีๆในอนาคตดังนั้นจงใช้มันให้เป็นและอยู่กับมันให้มีความสุขครับบ้านอย่างตึงไปมันอาจจะทำให้คุณเครียดจนส่งผลในวิถีการใช้ชีวิตและงานโดยรวมของคุณก็ได้ลองปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆเพิ่มบ้างลดบ้างทีละอย่างในแต่ละวันอาจจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จและมีความสุขไปกับมันได้